มิสหายเลคือพระเยซูผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรามีอะไรรบกวนให้โศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเหตุฉะนั้นเราลืมพระเจ้าบ่อยใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุเพราะการไหว้วันเราได้ท้อถอยไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดชอาเมนมิสหายเลคือพระเยซูผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรามีอะไรรบกวนให้โศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเหตุฉะนั้นเราลืมพระเจ้าบ่อยใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุเพราะการไหว้วันเราได้ท้อถอยไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดชอาเมนมิสหายเลคือพระเยซูผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรามีอะไรรบกวนให้โศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเหตุฉะนั้นเราลืมพระเจ้าบ่อยใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุเพราะการไหว้วันเราได้ท้อถอยไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดชอาเมนมิสหายเลคือพระเยซูผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรามีอะไรรบกวนให้โศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเหตุฉะนั้นเราลืมพระเจ้าบ่อยใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุเพราะการไหว้วันเราได้ท้อถอยไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดชอาเมนมิสหายเลคือพระเยซูผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรามีอะไรรบกวนให้โศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเหตุฉะนั้นเราลืมพระเจ้าบ่อยใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุเพราะการไหว้วันเราได้ท้อถอยไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช